สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาคุยเรื่อง Windows Server Backup เครื่องมือฟรีที่มากับ Windows Server นะครับไม่อยากให้พวกเรามองข้ามเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยชีวิตเราได้นะครับในกรณีโดยเฉพาะเราเองเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะไปลงทุนซื้อซอฟต์แวร์แบ็กอัพแน่นอนว่าซอฟต์แวร์แบ็กอัพก็ไม่ได้ราคาถูกไหมครับองค์กรที่ไม่ได้เตรียมพร้อมก็แน่นอนไม่สามารถที่จะจัดซื้อมาใช้งานได้ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็น IT Admin หรือ System Admin หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่ดูแลระบบให้องค์กรเราอยู่นั้นสิ่งที่เราจะต้องไม่ละเลยคือเรามีแบ็กอัพหรือยังองค์กรของเรามีแบ็กอัพหรือยังแบ็กอัพในที่นี้คือองค์กรของเรามีระบบแบ็กอัพซึ่งจะแบ็กอัพข้อมูลระบบบัญชีข้อมูลไฟล์องค์กรนะครับหรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นข้อมูลขององค์กรซึ่งมันอยู่บน Windows Server นะเน้นว่าอยู่บน Windows Server นะครับนี่แหละครับคลิปนี้จะมาคุยกับพวกเราโดยสาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าแล้วในเมื่อมันฟรีจะเอามาใช้งานในการสำรองข้อมูลให้องค์กรมันจะต้องมีวิธีการออกแบบยังไงมันจะต้องใช้งานยังไงนี่แหละครับคือคลิปนี้จะมุ่งเน้นตรงนั้นนะครับท้ายที่สุดพวกเราก็จะได้อรรถประโยชน์ว่าโอเคฟังจากคลิปนี้แล้วเอาไปประยุกต์ใช้ได้สำรองข้อมูลได้และรู้ว่าต้องกู้คืนข้อมูลยังไงดีไซน์ยังไงโอเคไหมครับนี่คือที่ไปที่มาของคลิปนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับฝากพวกเราท่านไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับอยากให้พวกเราช่วยกันกด subscribe ช่อง Tech Adopt กันทุกคนนะครับฝากด้วยช่อง Tech Adopt ก็เป็นช่องที่เอาความรู้จากประสบการณ์นะครับมาเล่าสู่กันฟังมาทำแลบให้ดูนะครับซึ่งในช่องเราก็มีเนื้อหาที่เป็นตัวอย่างการทำแลบเยอะมากพอสมควรรวมทั้งการเอาความรู้ด้าน IT ดีๆมาแนะมาไกด์ให้พวกเราได้รู้ได้เห็นแล้วก็มันมีแบบนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเกิดการที่จะเรียนรู้และแอพพลายไปใช้นะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องที่จะมาช่วยในการทำ troubleshooting นะแต่จะไกด์ไลน์ให้พวกเรารู้ว่าทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้ได้นะครับและพวกเรามาทำแบบเดียวกันในที่สุดพวกเราก็จะเห็นว่าโอเคแนวทางมันเป็นแบบนี้นะเป็นช่องทางในการที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาตัวเองในทักษะด้าน IT นะครับเข้ามาแล้วก็กด subscribe นะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆมันจะได้เด้งบอกพวกเราและที่สำคัญก็คือว่าท่านไหนเห็นว่าพี่ทำอยากสนับสนุนพี่รักไว้นะก็สามารถที่จะนะครับกดจอยเหมือนเมื่อสักครู่นะครับปุ่มนี้นะนี่นะปุ่มจอยนะครับก็ในช่อง Tech Adopt เรามีรูปแบบการสนับสนุนอยู่3อย่าง3แบบเราแฟนพันธุ์แท้สาวกแล้วก็ VVIP นะครับเริ่มต้นที่เดือนละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆที่จอยแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมครับสัญลักษณ์แบบนี้รูปดาวนะครับซึ่งเวลาเข้ามาคนที่ทำการจอยแล้วเวลาเข้ามาคอมเมนต์นั่นโน่นนี่หรือคำถามนะครับแอดมินของช่องจะเห็นก่อนเพราะว่าเหล่าดาวเนี่ยคือสัญลักษณ์ที่เราจะレスปอนส์ก่อนใครนะครับรับรองว่าพวกเราเข้ามากดจอยแล้วนะครับพวกเราจะได้บุญกุศลในการวิทยาทานร่วมกันนะก็ฝากพวกเราด้วยครับโอเคงั้นเรามาลุยกันต่อนะครับก่อนที่เราจะคุยกันเข้าไปสู่เนื้อหานะข้างในลึกๆเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเราแทบทุกองค์กรนะครับใช้ Microsoft Windows Server อยู่แล้วเพื่อให้บริการงานในองค์กรเรา Windows Server เวลาเราซื้อมานะครับมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Windows Server Backup ซึ่งไอ้เจ้า Windows Server Backup เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับซึ่งอยู่บน Windows 11 ก็มีอยู่บน Windows 10 ก็มีอยู่บน Windows Server ก็มีนะครับถ้าพวก Windows 10 Windows 11 เองเนี่ยผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงการสำรองข้อมูลการแบ็กอัพข้อมูลอะไรต่างๆจริงๆถ้าพวกเราเปิดใช้งานมันก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับแต่นะใน Personal Computer โดยมากเราเองก็จะมีพวก OneDrive ใช้งานใช่ไหมหรือ Cloud Drive ใช้งานข้อมูลสำคัญเราอยู่บนนั้นดังนั้นพอ Windows มันมีความเสียหายหรือเกิด corrupt ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เดือดร้อนมากเท่าไหร่ลง Windows เสร็จปุ๊บแล้วก็ซิงค์ Data ลงมาที่ Cloud ใหม่
จะคลาวลงมาที่เครื่องเราใหม่เราก็ทำงานต่อได้แล้วถูกไหมครับอันนั้นจึงไม่น่ากังวลแต่ระบบสำคัญขององค์กรอย่างเช่นระบบบัญชีระบบแอปพลิเคชันโปรแกรมต่างๆที่เราได้จ้างเขาพัฒนาหรือซื้อมาใช้เป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์โปรแกรมบัญชีโปรแกรมต่างๆเนี่ยรวมทั้งตอนที่จ้างให้เขามาทำให้มันก็มีค่าติดตั้ง implement tuning config ด้วยถูกไหมเรานั้นมันสำคัญไงดังนั้นพี่รักก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยคำถามที่จะชวนให้พวกเราถามก็คือแล้วองค์กรเราเนี่ยถ้าสมมติเรานะไม่ใช่ถ้าสมมติดิองค์กรเราคำถามสำคัญคือเรามีระบบสำรองข้อมูลหรือยังนี่คือคำถามสำคัญพวกเราก็จะบอกมีแล้วครับนะคำถามต่อมาคือตอนนี้เรารู้ไหมว่าเราควรจะสำรองระบบอะไรบ้างครบถ้วนหรือเปล่าสำรองได้ถี่ขนาดไหนเพื่อที่จะถามกลับไปว่าถ้าเกิดเหตุแล้วข้อมูลที่ย้อนกลับมาได้มันเร็วมันเป็นปัจจุบันมากขนาดไหนและเวลากู้คืนมันใช้เวลาเยอะขนาดไหนก็กำลังพูดถึง RPO และ RTO นั่นแหละนะครับก็ถามพวกเราต่อนะพวกเราไปลองตอบกันเองว่าตัวเองมีหรือยังถ้าคำตอบคือไม่มีและไม่รู้จะใช้อันไหนอันนี้ก็เป็นทูหนึ่งที่จะทำให้พวกเราเองเนี่ยไปแอพพลายใช้งานในองค์กรเราโอเคไหมมาเริ่มต้นกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะครับดูผิดชีวิตเปลี่ยนนะดูช่องผิดชีวิตเปลี่ยนเดี๋ยวเราล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับล็อกอินเข้ามา VMware นี่แหละนะเป็นแลบที่เราโอเคครับก่อนอื่นนะครับสำหรับ Windows Server Backup เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าฟีเจอร์การทำงานของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ Windows Server Backup ถ้าเรามี Windows Server อยู่ณตอนนี้นะครับเราไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Backup หรือ Windows Server Backup เนี่ยเราจะไม่เห็นว่ามันใช้งานได้นะมันจะใช้งานไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับใช้งานไม่ได้ตั้งแต่แรกดังนั้นมันจะต้องมีการ enable หรือเปิดฟีเจอร์ก่อนนะครับมีการ enable หรือเปิดฟีเจอร์ก่อนนะครับยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเรามีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมพี่จะให้ดูก่อนนะอันนี้ก็เป็นเชิงการให้ดูแหละมันง่ายดีนะเป็นการอะไรที่สื่อสารโดยไม่ต้องยากลำบากอะไรนะครับในการที่จะอธิบายนะโอเคนะครับเนี่ยฮะก็ถ้าเราเปิดเนี่ยเรามา Server Manager แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาที่ Tools ตรงเนี้ยเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะพวกเรานะเราจะเห็นว่ามันมี Windows Server Backup อยู่ไอ้ตรง Windows Server Backup ถ้าเปิดขึ้นมานะครับ you can perform single all backup schedule regular backup with application เขาจะบอกเลยว่า Windows Server Backup is not installed on this server นะครับดังนั้นความหมายที่จะสื่อก็คือ1ละฟีเจอร์นี้ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกไม่ได้ติดตั้งมาให้ตั้งแต่แรกนะครับอันที่2คือนะครับเมื่อติดตั้งใช้ Windows Server Backup แล้วมันจะเป็นการ Backup แบบ Standalone หมายความว่าเครื่องนี้อยาก Backup ก็ต้องติดตั้งแล้วก็ Backup ตัวเองนะครับดังนั้นถ้าในแง่ของเรามีหลายคอมพิวเตอร์ในองค์กรล่ะเรามีหลายแอปพลิเคชันล่ะทำยังไงนะครับก็ทำอย่างนี้ครับดีไซน์สมมติว่าเรามีโดเมนคอนโทรลเลอร์อยู่ในองค์กร AD อาจจะมี AD 1 AD 2นะครับเรามี Database อาจจะเป็น SQL Server นะครับเรามี SQL Server เราอาจจะมีไฟล์ Server เรามี Web Server เรามีอีเมลเรามีอะไรก็ตามที่เป็น Windows Server Based Application ก็คือใช้บริการบน Windows Server สิ่งที่จะต้องทำก็คือเราก็ต้องมา install backup server ลงแต่ละเครื่องนะครับเราต้อง enable หรือติดตั้ง backup server ลงไปบนแต่ละเครื่องเพราะ backup มันเป็น standalone เข้าใจใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่เราทำการสั่ง backup มัน backup domain backup
database backup ไฟล์นะครับแทนที่เราจะ backup แล้วลง storage ที่เป็นส่วนตัวของเครื่องใครเครื่องมันอย่างนั้นจัดการยากแล้วก็หาเซิร์ฟเวอร์สักเครื่องหรือเราอาจจะใช้ NAT ก็ได้นะครับอาจจะใช้ NAT ก็ได้นะครับหรือเราจะมี Windows Server ผสมกับ NAT นะถ้าเป็น NAT ก็เข้าผ่าน IP IP address ของ NAT นะครับแล้วก็ใส่ credential เข้าไปเพื่อที่จะให้มันเขียนอ่านผ่าน NAT นะครับอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะมี Windows Server เครื่องหนึ่งไอ้ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้แยกออกไปเป็นเครื่อง physical นะครับหรือเป็นเครื่อง virtual machine ก็ได้แต่บน physical ที่แตกต่างกันกับระบบ production เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่เราสำรองเนี่ยแยกออกจาก production เพราะ production อาจจะมีปัญหาแล้วก็ backup ก็จะมีปัญหาด้วยอันที่สองก็คืออันแรกนะคือเมื่อกี้เดี๋ยวมันมีปัญหาไปด้วยกันอันที่สองก็คือในขณะที่มีการเขียนข้อมูลเพื่อ backup เนี่ยถ้ามันมาลุมเขียนอ่านบน storage ชุดเดียวกันกับ production มันก็จะทำให้เกิดปัญหา performance ตามมาถูกไหมครับระบบจะทำให้อืดหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าออกแบบไม่ดีดังนั้นเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกออกไปจากระบบพวกนี้นะครับสมมุติเรามี VMware Server อยู่และพวกนี้เป็น VMware Gate VM Gate ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆไอตัว Backup เนี่ยหรือ NAT ก็จะเป็นอุปกรณ์ Backup Storage ที่อยู่ข้างนอกโอเคไหมนะครับถ้าดีไซน์วิธีดีไซน์ง่ายๆคือคุณอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ตัวนะครับไม่แพงหรือ NAT ตัว 4-5 หมื่น 3-4 หมื่นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น Tower เป็นอะไรเงี้ยเหมือนมี Synology ก็ได้เรามี QNAP ก็ได้หรือเรามีเซิร์ฟเวอร์เอามาทำแบบ TrueNAT เพื่อเป็นถัง Backup ก็ทำได้หรือจะใช้ Windows Server 1 เครื่องนะครับแล้วแชร์เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่มี storage เยอะหน่อยนะครับพวกนี้ก็ทำหน้าที่นะครับเอาข้อมูลมาเก็บบน backup server storage เครื่องนี้ก็เป็นได้อันนี้คือ scenario ในการที่จะทำนะครับดังนั้นนะครับสเต็ปที่1เลยเนี่ยนะก็จะต้องทำการนะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์แต่ละเครื่องอันนี้เครื่องนี้ทำหน้าที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์มีข้อมูลบ้างหรือเปล่าก็มีบ้างอยู่นะครับเราจะจำลองกันเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยก็จะลองจินตนาการตามว่านะครับแน่นอนว่าสเต็ปที่1คือเครื่องนี้ยังไม่มีการติดตั้ง backup server วิธีการติดตั้งทำยังไงล่ะก็นะครับเช่นเดิมนะ add row and feature นะครับ next ไปนะครับเลือก row based feature นี่แหละนะ row based or feature based installation ก็ next ไปเรื่อยๆมันไม่ได้อยู่ในส่วนของ row นะมันอยู่ในส่วนของ feature นะครับอยู่ด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาเลยนะ Windows Server Backup เห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ select นะครับ Windows Server Backup allow you to backup and restore your operating system application แน่นอนมัน backup drive C นะครับ system state ใช่ไหมครับแอปพลิเคชันต่างๆหรือ Data ของเราสามารถกำหนด schedule และนะกำหนด schedule ได้นะครับแล้วก็เพื่อ protect ทั้ง drive หรือ Data เราได้นะก็ next ไปนะครับก็ให้มัน restart เคสนี้ให้ restart ไปเลยนะครับเครื่องนี้หลังจากติดตั้งเสร็จต้องทำการ reboot เพื่อนะครับให้มัน complete ในแง่ของการเปิดใช้ฟีเจอร์นะการติดตั้งก็ไม่ได้นานอะไรครับฟีเจอร์มันไม่ได้ต้องใช้กระบวนการอะไรอย่างยาวนานมากนะครับก็ติดตั้งให้ดูนะครับพอติดตั้งเครื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเครื่องอื่นๆตาม Scenario Design นี้นะครับสมมุติเราไปทำตอนนี้เราทำไฟล์เซิร์ฟเวอร์ตัว Database ถ้ามีเครื่อง Database เราก็ไป enable feature ที่เครื่อง Database
นะครับถ้าคุณมี Domain Controller ก็ไป enable ฟีเจอร์ที่ Domain Controller นะพวกเราตามทันเข้าใจนะครับเนาะนะครับอันนี้ผมทำที่เครื่องที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ install success นะครับมัน request อะไรไหมก็มันไม่ยอมมันไม่มีการคลิกเพื่อ force restart แล้วก็ทำการ restart server ไปเลยนะครับโอเคระหว่างตรงนี้ผมก็จะไปที่เครื่องDC 1ดูนะครับDC 1นะก็ต้องบอกว่าไอ้นี่มีประโยชน์ดีมากๆนะครับหลายๆองค์กรเนี่ยพี่รักบอกเลยว่าบางทีไอทีลืมไปนะว่ามันก็มีเครื่องมือพวกนี้แต่สิ่งที่เรามองก็คือว่ามันก็ไม่มีงบนั่นนู่นนี่เราลืมคิดไปว่าไอแบบนี้มันก็ใช้ได้เว้ยแต่เรามาแอพพลายมันนิดนึงนะครับเครื่องนี้ทำหน้าที่เป็น Active Directory นะครับซึ่งคำถามคือมันได้เปิด Backup Server ไว้หรือยังเนี่ยเดี๋ยวขอดูนะครับแล้วก็เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีหรือยังนะเราสามารถมาเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวนะพวกเรานะก็มันเป็น SD นะพวกเราซูมดูนะเครื่องนี้มียังBackup Server นะมาที่ Backup Server นี่แหละอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดตั้งก็สเต็ปเดิมถ้างั้นสเต็ปเดิมนะครับแล้วก็ add low นะใครก็ตามที่ใช้ Windows Server ไอ้เครื่องมือที่เป็น Server Manager เนี่ยมันก็คือเครื่องมือของ System Admin ของ Windows นะครับหรือ System Engineer ของ Windows Server อยู่แล้วนะครับเราจะได้ใช้มันเป็นประจำอะไรนะก็ต้องทำความคุ้นเคยนะครับไอ้ tool พวกนี้มีประโยชน์หมดนะครับเช็คเรื่อง performance เช็คเรื่อง service start อะไรต่างๆพวกนี้เป็น basically ในของการเป็น system admin นะครับเรามาถึงฟีเจอร์ก็เลื่อนลงมาเห็น Windows Server นะครับ Backup ก็เลือกเลยนะครับก็ทำการติดตั้งฟีเจอร์นี้ซะนะอันนี้ AD นะ Domain Controller 1นะครับลองไปดูที่ Domain Controller 2สินะครับDomain Controller 2เป็นยังไงบ้างมีไหมนะก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูนะก็จริงๆก็เข้าผ่าน administrative tool นะครับ tools ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับก็คลิก backup server Windows Server backup ขึ้นมาอันนี้มียังอันนี้ก็ยังไม่มีการติดตั้งนะครับก็ผมก็จะทำการโซโล่ให้ดูนะว่าสเต็ปมันคืออะไรยังไงนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับมาเช่นเดิมนะตรงฟีเจอร์นะครับ Windows Server Backup อยู่ข้างล่างนะครับฟีเจอร์นะตึ๊ดนี่ตรงนี้นะฮะโอเค next ไปก็ปล่อยเขาติดตั้งไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์1นะครับก็ถ้าพวกเราไปทำก็คือไล่ติดตั้งไปให้หมดนะก็เสร็จปุ๊บก็กลับมาแล้วใช่ไหมเครื่องนี้จำไม่ได้ว่าจอยโดเมนหรือเปล่านะครับเพราะแลบนี้มันนานแล้วเหมือนกันนะก็เช็คนั่นแหละเครื่องนี้นะครับ TAFS เนี่ยมันมีโดเมนชื่อ TAT พอดีมันเป็นแลบที่ผมเคยทำโปรเจกต์นำเสนอวิธีการrename domain controller มันก็เลยเป็น
ตัวนี้นะครับเป็นชื่อ tab.co.th ซึ่งจริงๆโดเมนตอนนี้มันคือ techadopt.co.th นะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราเดโมในแง่ของการทำแบ็กอัพนะครับพอเราทำเสร็จเรารีสตาร์ทมาแล้วใช่ไหมเรามาดู Windows Server Backup ของเราเนี่ยเนี่ยเครื่องที่ทำเสร็จแล้วนะเครื่องที่ทำเสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะมันจะมี Backup Schedule Backup Once Recovery นะครับพวกเนี้ยนะเป็นไกด์ไลน์นะครับ Config Performance Setting อันนี้ normal backup performance faster มันก็จะมีนะ increase backup speed มันน่าจะเป็น backup แบบ normal backup แบบ incremental normal ก็ backup ธรรมดาใช่ไหมครับเนี่ย time to create backup นะครับปกติ Windows Server มันจะมี incremental backup differential แล้วก็ full backup หรือ custom อันนี้ custom ก็อันนี้ครับเลือกเอา DAISY นะครับ DAISY ประกอบด้วยEFI System Partition System DAISY เลย Data แล้วก็หรือมีส่วนอื่นนะครับเนี่ยครับมันเป็น Full Backup เนาะทีนี้ประเด็นก็คือพอเรามีนะครับการติดตั้ง Backup Server เรียบร้อยนะไปดูซิ DC1 เรียบร้อยหรือยังนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วถ้าสมมุติพวกเราไปทำแล้วดันนะครับไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่ได้ทำการรีสตาร์ทเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะอันนี้ resolution แปลกๆนะโทษทีนะฟินิชแล้วนะถ้าเราฟินิชอย่างเงี้ยเราลืมรีสตาร์ทลองเปิดดูนะว่ามันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ไหมก็ขึ้นแล้วนะครับแต่มันอาจจะมีปัญหาว่า Service Start ไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำแม้มันขึ้นแบบนี้ก็คือหลังจาก Enable Feature แล้วก็ให้ Restart ซะนะครับให้ Restart สักถึงรอบผมจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ผม Restart TA-DC 1ไปหรือยังนะอันเนี้ยน่าจะยังไม่ได้ Restart แหละเพราะว่ามันก็ยังค้างหน้าจอนี้อยู่เนาะไอตัวนี้เหมือนกันนะครับไอตัวนี้มาดูซิว่าเราติดตั้งแล้วนะยังไม่รีสตาร์ทนะครับสวิตช์แสดงว่าสวิตช์มันก็สตาร์ทนั่นแหละนะครับพอมันได้อย่างนี้ตัวอย่างนี้อาจจะไม่ต้องรีสตาร์ทเพื่อเทสดูว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับทีนี้ต่อมาก็คือพอเรามีการติดตั้งแบ็กอัพแล้วเราต้องพูดถึง storage ใช่ไหม by design ผมก็มีแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับผมมีแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยว่าเครื่องนี้เนี่ยมี capacity มีอะไรยังไงบ้างก็ต้องเตรียม capacity ไว้ถามว่า backup storage ตรงนี้จำเป็นต้องจอยโดเมนไม่จำเป็นต้องจอยก็ได้นะเอาห้องจริงไม่จำเป็นต้องจอยก็ได้นะครับเผื่อมันเจอ ransomware หรือเจออะไรเงี้ย credential มันจะแตกต่างกัน by design ไม่จำเป็นจะต้องจอยโดเมนก็ได้แต่จอยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับแน่นอนว่าการแบ็กอัพคือการมีเป้าหมายไว้เพื่อถ้าเกิดอะไรก็ตาม corrupt กับ system เราจะเอาข้อมูลจากระบบแบ็กอัพมากู้คืนนะครับส่วนจะกู้คืนเป็นปัจจุบันให้มากที่สุดหรือกู้คืนได้เร็วขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราดีไซน์รวมทั้งความสามารถของ tools backup ตัวนี้นะโอเคนะครับเราก็เครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับมี Drive C แล้วก็ Drive Backup อยู่ 3.6 TB นี่คือดีไซน์นะเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เป็น Windows Server นั่นแหละนะครับติ้งต่างว่า by design นี้นะฝั่งนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้จะถูกแยกออกไปนะครับอาจจะไม่มีเครื่องอื่นนะครับที่สามารถเข้าถึงเน็ตเวิร์กนี้ได้แต่เซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ที่จะเอาข้อมูลมาโยนบนนี้อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้น access backup server ได้แต่ client แต่เครื่องต่างๆจะ access backup server ไม่ได้อันนั้นก็เป็นเทคนิคของ backup ของ network ไปนะครับโดยสรุปก็คือว่านะครับเครื่องที่ทำหน้าที่เป็น backup storage ตรงนี้หรือ repository ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น network ที่คุยกับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้อีกเส้นหนึ่งแต่เส้นนี้หรือ VLAN นี้จะเป็น VLAN สำหรับ backup เท่านั้น
ข้างนอก user client ไม่สามารถที่จะ access ได้เพื่อป้องกันการติดไวรัสป้องกันการเจอพวก ransomware หรือโทรจานหรืออะไรต่างๆนะครับภัยคุกคามนะครับที่จะมาทำลาย backup server ของเราก็ต้องแยก network ให้เฉพาะเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้เนี่ย access ได้โอเคไหมนะครับดังนั้นเราก็กลับไปนะครับก็เราก็ต้องทำการนะครับแชร์นะครับแชร์ตรงนี้นะกำหนดเป็น permission ไปก็อย่าให้ everyone เลยสมมตินะเราจะให้แค่ administrator หรือ backup admin สมมติเราสร้าง user backup admin นะครับตรงที่ permission ก็ให้อย่างนี้ไปก่อนนะถ้าเป็นสิทธิ์ admin เห็นอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญมากนะสำหรับตรงนี้นะสำคัญอยู่ตรงที่ security ตรงนี้สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยก็ให้เรา user เนี่ยไม่ให้เข้าถึงได้ everyone ก็ไม่ให้เห็นได้นะครับแล้วก็แอป administrator ของ domain controller นี้หรือ user เป้าหมายที่เราต้องการที่จะให้เข้าถึงไฟล์เซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับเครื่องนี้เนี่ย IP address อะไรนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำแบบไดรฟ์หรือสคริปต์แบบไดรฟ์ให้นะแต่พวกเราก็ไปแอพพลายต่อได้เลยนะครับIP.52 นะครับ backup storage นี้ .52 แล้วก็กลับไปที่ตัว DC1 ไฟล์แชร์เราไปที่ไฟล์แชร์นะครับสิ่งแรกก็คือเรามาดูก่อนนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ config build เรามาทำการ backup นะผมจะทำเป็นแบบ schedule นะครับแต่ก่อนที่จะทำอย่างนั้นเดี๋ยวเรามา test access backup ก่อนนะปุ๊บ 10.0.1.52 วงนี้นะครับวงแลบนะครับก็มันคนละเน็ตเวิร์กมันมาอันเนี้ยพอดีมันชื่อแท็บนะครับนี่ได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นผมจะ backup ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ผมก็สร้างโฟลเดอร์ชื่อ ta-fs ไว้นะครับผม copy ไว้นะครับผ่านนี้นะ next ไป custom ดูซิ custom มีอะไรบ้างให้เราเลือกนะครับผมเลือก custom เพื่อที่จะให้พวกเราได้เห็นว่าเวลาเราใช้ Windows Server Backup เราเลือกที่จะ backup อะไรได้บ้างอย่างเช่นนะครับเราเลือกแบบ bare machine นะครับ bare metal recovery หมายความว่าชุด backup นี้สามารถที่จะเอามา restore ให้เครื่องทั้งเครื่องกลับมาพร้อมใช้งานได้เรียกว่าแบบ bare machine นะครับซึ่ง default มันจะเอาแค่ DIC กับ system สำคัญ system state เห็นไหมครับEFI System Partition มันจะเอามาพวกนี้แล้วก็ DIC นะครับอันนี้เป็นต้นถ้านะอันนี้คือ Custom ใช่ไหมครับถ้าเราเลือกแบบไม่ Custom ล่ะเรา Full ในที่นี้ก็คือมันคือ Custom นะครับแล้วก็เลือกได้ดีด้วยมันคือ14 กิกโดยประมาณเมื่อกี้นะครับเรามาดูเรื่องของ Advanced Setting มันก็จะมีเรื่อง Exclude อยากเอาไฟล์ไหนไม่อยาก Backup ก็ Exclude ออกไปได้แล้วก็ VSS นะครับ VSS คือ Volume Shadow Copy Service ของ Microsoft ที่เวลามันจะทำการ Backup อะไรที่มันออนไลน์อยู่เนี่ยมันจะใช้ Volume Shadow Copy Service เนี่ยทำการ Snapshot นะครับซึ่ง Default คือมันจะใช้ VSS Copy Backupนะครับโดย default นะครับถ้าไปข้างบนคือ VSS Full Backup choose this option if you not using another product to application backup product to backup application ไม่ได้ใช้อันอื่นนะครับ this option update the backup history
of each file and clear application หรอมันเป็น clear application หรอ default ใช้แบบนี้ choose this option if you are using another product เห็นไหมครับเอาอย่างนี้แหละนะ next ไปนะครับไม่ได้ยากอะไรครับตรงนี้ก็คือ once a day วันละครั้งใช่ไหมครับอันนี้อาจจะบอกว่าโอเคฉันต้องการแบ็กอัพหลายเวลานะ3 ทุ่มบ้างนะครับสมมติแบ็กอัพเที่ยงผมอยากแบ็กอัพเที่ยงใช่ไหมครับสมมตินะเที่ยงด้วยนะครับ3 ทุ่มด้วยใช่ไหมครับเที่ยงสมมติวันละ2 ครั้งเลิกงานด้วยเลิกงาน6 โมงก็แบ็กอัพ6 โมงใช่ไหมครับจะได้มีข้อมูลสำคัญในช่วงเที่ยงนะเที่ยงปุ๊บแบ็กอัพเลยเป็นต้นนะครับส่วน3 ทุ่มเนี่ยจริงๆไม่ใช้ก็ได้อย่างนี้นะครับแต่ถ้าคุณมีกะดึกด้วยกะดึกนะมันอยู่ตอนเขาเลิกกันกี่ทุ่มนะอาจจะมี4 ทุ่มมันก็คือ PM นะครับ10 PM ใช่ไหมครับพวกเราตรงนี้เราก็ทำอย่างนี้อันนี้คือเรียกว่า RPO recovery point ที่จะย้อนมากลับมาแต่แน่นอนว่ายิ่ง point เยอะมันก็ยิ่งเปลือง storage นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็4 ทุ่มผมไม่เอานะ next slide backup ลงไหน backup ลง hard disk ที่ dedicate สำหรับ backup เห็นไหมนะครับแต่ว่าเราจะเลือก backup แบบลงแชร์ backup to a volume ก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นแชร์ network นะครับเราก็ copy ไอ้ที่เรา copy มาไว้เมื่อกี้นะครับปุ๊บนี่ผมก็ใส่ credential เข้าไปตรงนี้ถ้าเป็น backup admin design อะไรเงี้ยเราใช้ตรงนั้นนะขึ้นอยู่กับว่าดีไซน์ยังไงนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น administrator นะครับควรจะเป็น system backup admin หรืออะไรเงี้ยสร้างชื่อขึ้นมาแล้วก็ให้ security บนโฟลเดอร์ที่แชร์บนไฟล์บน backup repository นี้นะครับเดี๋ยวนะทำไมไม่ได้ล่ะเขาบอกว่าอะไรนะครับ unable to access share security database have computer account มันน่าจะมีปัญหาเรื่อง security เพราะไอ้เครื่องนี้มันเคยอยู่ในโดเมน techadopt.coth นี่แหละมันน่าจะมีปัญหาเพราะเครื่องนี้มันไม่ปกติเอาใหม่กลับไปที่เครื่องที่เป็น TA นะครับผมขี้เกียจที่จะไปแก้เพราะว่านะมันต้องทำอะไรเยอะเลยเอาสถานะปกติของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มันเป็นปกติมันควรจะอยู่ใน techadopt อย่างนี้นะครับแหมแต่ก็ได้คอนเซปต์นะครับจากเมื่อสักครู่โอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ได้นะไม่มีประเด็นนะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเรื่อง Network Drive เข้าได้อยู่แล้วนะผ่านตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อตรงนี้แล้วกันเป็น DC 1นะครับ TA-DC 1นะครับเข้าได้เนาะผ่านนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาที่ Backup Server Windows Server Backup Tools นะครับโอเคนะครับ ก็แล้วก็ทำการ backup schedule เช่นเดิมเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ full นะครับผม custom เนาะให้พวกเราเห็นเช่นเคยนะครับ add custom เข้ามานะครับไอ้เครื่องนี้มันมีแค่ไดร์ C นะครับมีแค่ไดร์ C ไม่ได้มีไดร์ D นะอันนี้ไม่เกี่ยว
ก็ next ไป schedule ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ by design ก็คือว่าตอนเที่ยงนะทีนึงนะครับอันนี้เที่ยง3 ทุ่มใช่ไหมแล้วก็เขาเลิกงานไม่ใช่3 ทุ่มนะครับเขาเลิกงาน5 โมงกว่านะครับ5 โมงครึ่งใช่ไหมครับผมก็เลือกเป็น18 นาฬิกาไปเลยนะครับแล้วก็มีกะดึกเลิก4 ทุ่มก็ไปอัพ4 ทุ่มครึ่งแล้วกันมี3 point ใน1 วันนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำการแบ็กอัพออกไปยัง storage ข้างนอกนะครับซึ่งก็คือตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเข้าได้เลยแหละคิดว่านะหรือถ้ามีปัญหาอีกก็จะรู้ว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุดหรือผม assign security ผิดเหรอก็ได้นะเห็นไหมก็ตรงนี้แหละครับก็ finish นะครับมันก็จะทำการ create นะครับ job นะครับเนี่ย schedule นะครับ next ก็คือรอบ6 โมงเย็นนะครับรอบ6 โมงเย็นเดี๋ยวขอดู view detail last backup view backup นะครับแล้วจะ start job backup ได้อย่างไรใช่ไหมครับ backup by recovery อันนี้มันรอบล่าสุดหรือต่อไปที่มันจะ backup คือช่วง18 นาฬิกาเลยนะครับ destination information view อันนี้ก็ config ใหม่อีกทีหนึ่งข้อเสียอย่างหนึ่งที่เจอก็คือมันไม่มีให้เรามาคลิกอะไรเลยมันต้องไปที่ schedule task schedule นะครับเปิดเครื่องมือที่ชื่อว่า task schedule นะครับก็จะเห็นว่ามันน่าจะมีเนี่ยอันนี้ป่ะไม่ใช่ Windows นะครับมันมีเยอะนะครับในนี้อยู่ตรงtask schedule library Microsoft Windows แล้วก็ backup นี่ฮะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้คือเรากำหนดไว้นะว่าทำการ backup แล้วก็ทริกเกอร์ทุกเที่ยง18 นาฬิกาแล้วก็22 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ action นะครับก็จะ backup นะอันนี้คือที่ทำไว้นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะรันได้ยังไงใช่ไหมเราก็มารันตรงนี้แหละเนี่ยรัน to run this on demand open task property เมื่อกี้มันรันไม่ได้ on demand เพราะว่ามันให้มาคลิกตรงนี้นะครับ allow task run on demand นะก็มาทำตามเขานะครับ allow task to run on demand นะครับก็ใส่ credential เข้าไปนะครับพอใส่ปุ๊บมันก็จะคลิกรันได้ละนะตอนนี้แบ็กอัพมันทำงานแล้วนะใช่ไหมตัดเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น running นะเป็น running แล้วนะอันนี้ก็ตามสภาพลักษณะเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เราไม่คุ้นเคยเราก็ต้องเรียนรู้เนาะนะครับ display running task เนี่ยตอนนี้ที่มันรันอยู่นะครับ
เอ่มีอะไรบ้างให้เราดูเลย property ก็เมื่อกี้ก็คืออันนี้นะกำลังรันอยู่ไหมอันนี้ไม่มีอะไรเนี่ยสถานะ running เดี๋ยวคลิกเลยอะไรได้บ้างไม่มีอะไร general trigger action condition setting นะมาดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยข้อมูลที่ถูกส่งมาก็จะแบ็กอัพลงพวกนี้นะครับเนี่ยลงเป็นแบบนี้นะครับก็มันก็จะทำการรันตามสเกจดู tools เองเนี่ยมันต้องใช้แน่นอนว่าทำแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์เสร็จอันนี้มันมี fail ไม่รู้ว่า fail อะไรนะสองครั้งแรกแหละ2 ครั้งแรกนะครับ prepare image volume อันนี้อาจจะเป็นผลให้ fail ได้เนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ restart นะก็เป็นไปได้ยังไม่ได้ restart เนี่ย prepare แล้วมีปัญหาอันนี้ running อยู่นะ refresh ready เพราะมัน error วิธีการแก้ปัญหาถ้าเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวลอง reboot สิเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ลอง reboot หรือเปล่าเครื่องนี้นะครับผมไปเครื่องที่2ทีนี้กลับมาทีก็กลับมานะครับเฟลทั้ง2 ครั้งเลยนะเฟลทั้ง2 ครั้งเลยจริงๆทำให้ง่ายกว่านี้ก็เอาทาร์กเอาอะไรมาก็ขึ้นบนนี้ก็น่าจะจบแล้วเนาะน่าจะจบนะครับต้องให้เราไปเสียเวลาเปิด Task and Schedule Task Scheduler นะครับยังต้องให้เรามาเสียเวลาเรื่องพวกนี้ผมว่าไม่ใช่ละแต่แน่นอนมันคือ True Free True Free รันมันเสร็จแล้วเหรอหรือมันยังเออร์เลอร์อยู่เนี่ยนี่ฮะรันอยู่นะฮะตอนนี้นะเนี่ยเดี๋ยวคลิกนะครับพอ start task เสร็จตรงนี้นะครับรันแล้วมันจะขึ้นสถานะ run ready นะครับก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะทำการ backup ตามที่เราใส่ไว้นะครับพอ backup เสร็จมันก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยพวกเราวันนี้ที่เท่าไหร่16ใช่ไหมเนี่ยนะก็แบ็กอัพไปเรื่อยๆแบ็กอัพไปเรื่อยๆจนเสร็จอันนี้นะอันนี้เซิร์ฟเวอร์อะไร DC1 ใช่ไหมต่อมาซีนาริโอของเรามันเป็นแบบนี้อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะเราโอเคแล้วปึ๊บอันนี้เสร็จปั๊บใช่ไหมครับอันนี้เราจะไปอีกเครื่องนึงพวกเราก็ทำแบบนี้แหละไป DC2 นะครับโดยสรุปก็คือหลังจากที่เราติดตั้งไอตัว Windows Server Backup เสร็จ Restart สัก1 เครื่อง1 ครั้งไม่ใช่1 เครื่อง1 ครั้งเพื่อที่จะให้เซอร์วิสต่างๆมันได้ Initial ใหม่ไม่งั้นมันก็จะ Backup ไม่ Success เครื่องนี้นะ Restart แล้วนะเครื่องนี้นะหลังจากที่ Enable Service นะครับสักครู่นะอากาศยังร้อนนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยร้อนหรือเปล่าแต่วันนี้ครึ้มนะที่เชียงใหม่ครึ้มนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนดูเหมือนจะมีพายุเหมือนกัน
ลุยต่อนะเสร็จปุ๊บเปิด Windows Server Backup มาระหว่างนี้เราก็ไม่เสียเวลาเช่นกันนะครับเราก็จะไปเช็คการ access file server ไม่ใช่ไฟล์ server backup storage ของเราอันนี้ก็เป็น TA ขีด TA ขีด DC 2อันนี้เราจะแบ็กอัพลงผาดนี้นะก็ schedule พอรู้อย่างนี้เราเลือกเป็น full ไปเลยนะครับซึ่ง full มันก็คืออันนี้แหละนะเราเลือก full ไปเลย full นะครับอันนี้ผมจะแบ็กอัพ AD จริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนข้อถ้า Active Directory เนี่ยถ้าข้อมูลมันไม่ได้เปลี่ยนบ่อยเราไม่จำเป็นต้องแบ็กอัพทุกวันนะครับเนี่ยอาจจะอันนี้มันถูกบังคับให้แบ็กอัพวันละครั้งคือสเกจดูเองเนี่ยในการทำทาสหรืออะไรเงี้ยมันไม่ยืดหยุ่นสักเท่าไหร่การที่มันไม่ยืดหยุ่นมันทำได้แค่ once a day วันละครั้งเนี่ยนะกับหรือมากกว่านั้นสมมุตินะครับมันทำได้แค่นี้และมันต้องถูกแบ็กอัพ daily แบ็กอัพก็สมมติวันหนึ่งก็ผมเลี่ยงนะครับเวลาผมอาจจะบอกว่า5 ทุ่มไปเลยนะครับแบ็กอัพ to เหมือนเดิมนะครับถ้า AD ของเรามันไม่ได้มีการอัปเดต user อะไรบ่อยๆนะครับเราก็ไม่ต้องแบ็กอัพถี่มากก็ได้แต่บนนี้มันไม่ได้มีทางเลือกนะครับมันก็บอกว่าให้ต้องใส่อย่างสเกจดูวันละครั้งนะครับยกเว้นคุณจะมาแมนนวลเองนะครับอันนี้นะเป็นแบร์เมทัลรีคอเวอรี่ด้วยนะครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับอันนี้เสร็จแล้วนะจริงๆก็น่าจะเสร็จปุ๊บแล้วเห็นทาร์กเนี่ยมันไม่เห็นทาร์กเห็นไหมข้อเสียนะ action file build customize เนี่ยแทนที่จะเสร็จปุ๊บแล้วก็มีหลายๆทาร์กเห็นตรงนี้เลยแล้วก็กดนะครับ start ได้อย่างเงี้ยจบนะไอ้แบบนี้ยังต้องเข้ามา task scheduler ผมว่าดีไซน์เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ละโปรแกรมเมอร์ก็จ้างมานั่นอยู่แล้วนี่นะครับเหมือนเดิมละเราก็มาที่ Microsoft Backup นะครับก็จะเห็นอันนี้แหละแล้ว property มันแล้วก็มาที่ตรง setting ตรงนี้มาสิเว้ยก็มาติ๊ก allow to be run on demand นะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะรีเฟรชนิดนึงนะครับ start มันก็จะขึ้น running นะมาตรงนี้ดิเห็นอะไรนี่ครับมันก็กำลังจะแบ็กอัพอยู่เนี่ยนี่รีสตาร์ทแล้วก็ไม่เฟลนะครับมันก็จะไม่เฟลแล้วมันก็ทำงานของมันไปเห็นไหมนะครับมันก็จะใช้การเนี่ยนะครับแบ็กอัพไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องมานั่งจ้องจอนี้หรอกแต่ว่ามอนิเตอร์เรื่อยๆนะครับจริงๆมันอาจจะส่งเมลได้นะแจ้งแต่ว่ามันอาจจะวุ่นวายหน่อยผมไม่ได้เตรียมแลบให้เซตแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ให้มันรันไปถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยซีนาริโอของการทำแบ็กอัพนี้คือเรามีหัวใจสำคัญคือเราทำไฟล์แชร์ไว้ตรงนี้นะครับพวกนี้ก็ทำการวิ่งผ่านเน็ตเวิร์กมา backslash นะครับ IP หรือ server name นะครับวิ่งมาเก็บข้อมูลที่นี่อันนี้ก็วิ่งมาเก็บข้อมูลที่นี่นะครับแล้วก็ตั้งสเกจดูไว้นั่นเองทีนี้เองเนี่ยเราก็ถือว่าเสร็จแล้วนะแลบเนี้ยถือว่าเสร็จแล้วนะครับถ้ากลับไปดูเนี่ยจะเล่าเพิ่มเติมสักนิดนึงก็คือแบ็กอัพด้วยข้อจำกัดของการทำนี่ครับมันทำอะไรไม่ได้
ในขณะที่มันกำลังแบ็กอัพอยู่มันทำอะไรไม่ได้นะเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยในข้อจำกัดของ Windows Server Backup ก็คือว่าแน่นอนแหละมันเป็นสเกดูแบบวันต่อวันวันต่อวันดังนั้นมันจะไม่ใช่แบบ Job Backup แบบเดือนเข้าใจใช่ไหมครับปีอันนี้พอเป็นตัวอย่างได้เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาตัว FS ก็ได้เนี่ยโดยที่ว่ามันมีข้อจำกัดนะแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันคือของฟรีที่ติดมานะครับเนี่ยด้วยที่ว่าสเกดูนะที่กำหนดมันมีข้อจำกัดนะครับมันมีข้อจำกัดตรงนี้สังเกตไหมมันไม่ได้มีว่า weekly backup monthly backup yearly backup ไม่มีเหมือนกับเครื่องมือที่มันเจ๋งกว่านี้นะครับก็จะทำได้ลักษณะนี้ว่าทุกๆวันดังนั้นมันก็น่าจะแบ็กอัพผมเข้าใจว่ามันก็น่าจะแบ็กอัพไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเข้ามาดูข้างในจะเห็นว่าเนี่ยพอมันแบ็กอัพใช่ไหมครับเนี่ยมันจะสร้างวันที่พวกนี้ครับเนี่ยครับ16 เดือน 5 2024เนี่ยมันก็จะสร้างไปเรื่อยๆดังนั้นคุณต้องมานั่งเคลียร์ข้อมูลเองเราต้องเป็นคนมานั่งเคลียร์ข้อมูลเองนะมันคงไม่มานั่งลบหรือโรเตทถ้าไม่เคลียร์ก็จะเกิดการเต็มของพื้นที่ได้นะครับเต็มของพื้นที่ได้เพราะมันคงเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันสร้างโฟลเดอร์เป็นวันต่อไปมันก็จะเป็นโฟลเดอร์ใหม่ตามนี้เลยนะมันก็จะเต็มไปหน้าที่ของเราก็คือถ้ามันเก่ามากเราไม่อยากเก็บไว้แล้วก็ทิ้งไปโอเคไหมประมาณนั้นนะครับครั้งต่อไปเดี๋ยวจะเอาวิธีการกู้คืนผ่าน Windows Server มาให้ไหนๆก็ทำแบ็กอัพแล้วกู้คืนเป็นแบบแบร์แมชชีนทำยังไงโอเคนะคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ก่อนครับเอาไว้เจอกันในคลิปรีสโตร์นะเป็นแลบนะครับบายครับผม